เรื่องเล่าของมีดหมอปรากฏอยู่ในหลายพื้นที่ของไทย บางคนเชื่อว่าใช้คุ้มภัย บางคนเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการขจัดสิ่งอัปมงคล และบางเรื่องถูกเล่าต่อกันมาอย่างยาวนาน จนกลายเป็นตำนาน เริ่มต้นของมีดหมอจริงๆมันไม่ใช่มีดหมอครับมันเป็นมีดชาวบ้านเขาใช้มีดเดินป่ามันเป็นวัตถุที่ใช้อเนกประสงค์แต่โบราณก็สำนักแต่ละสำนักก็ไหนๆก็เดินป่าแล้วป่ามันก็มีอาถรรพ์มีพูดผีปีศาจมีอะไรไหนๆจะทำให้เป็นมีดธรรมดามันก็กระไรอยู่ก็เลยได้ทำเป็นมีดที่มีการปลุกเสกจากเกจิคณาจารย์พกเข้าป่าก็จะสามารถฟันไม้ได้ฟันไม้เสร็จก็กันผีได้ความเชื่อผีป่าอาถรรพ์ป่าอย่างเงี้ยก็เลยวิวัฒนาการมาเป็นมีดหมอในยุคนึงก็นิยมมากมีดหมอก็เลยมีทุกสำนักก็คือสมัยก่อนผีมันเยอะความเชื่อเรื่องผีมันเยอะโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะครูบาอาจารย์ท่านก็เลยสร้างมีดหมอให้เผื่อลูกศิษย์ลูกหาไปทางไกลเข้าป่าหรือไปที่อาถรรพ์เนี่ยจะได้สยบอาถรรพ์สยบผีสางนางไม้ตามความเชื่อครับประมาณนี้แล้วก็มีดหมอก็เวลาพกไปก็มันเป็นเครื่องรางได้มันเป็นอาวุธได้โบราณอาจารย์ก็คือแต่ละสำนักลูกศิษย์ก็จะมีความเชื่อเรื่องคงกระพันชาตรีลูกศิษย์ลูกหาก็จะแต่ละสำนักก็จะพกมีดไว้ปราบกันเนี้ยเช่นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพอย่างเงี้ยถ้าใครมีมีดหลวงพ่อเดิมลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อเดิมเนี่ยไม่สามารถทำอันตรายกันได้อันนี้เป็นความเชื่อแต่มามีดมหาบูญเนี่ยท่านก็เคยถามท่านเล่าผมฟังว่ามีดเนี่ยท่านเรียนวิชามาจากหลวงปู่ลำคาถาที่ต่อก็จะเป็นคาถาพระธรรมจักรวุฒิเป็นคาถาสายมหาปราบครับปราบเป็นนี่คือปราบอาถรรพ์ปราบพูดผีปีศาจปราบเสนียดจันไรคุณไสเนี่ยที่มันจะเข้ามาทำอันตรายแก่ลูกศิษย์ลูกหาท่านที่พกมีดเนี่ยท่านว่าถ้าไปโรงแรมเนี่ยถ้านอนโรงแรมเนี่ยให้ชักมีดไว้แค่นี้แล้วก็วางไว้หัวนอนก็คือจะสามารถกันอาถรรพ์โรงแรมเช่นว่าไอ้ตรงเนี้ยห้องเนี้ยมีคนตายอย่างเงี้ยผียังอยู่เชื่อว่าถ้าเอาวางไว้บนหัวนอนเนี่ยผีก็จะไม่มากวนความเชื่อของท่านประมาณนี้ฮะมีดรุ่นนี้ใช้ชื่อว่าธรรมจักรวุฒิธรรมจักรวุฒิเป็นคาถาที่ใช้ในบทของเขาเรียกว่าหมอธรรมนะอาตมาก็มีโอกาสได้เรียนหมอธรรมมาทางอีสานซึ่งวิชานี้มาทางสายอาจารย์พานนนตานั่นแหละแต่ไม่ใช่อาจารย์พานโดยตรงเป็นหลานของท่านคือวิชานี้มาทางน้องเขยน้องเขยอาจารย์พานเนี่ยก็เป็นสายอยู่เป็นคนอุบลนะก็ได้เรียนวิชาทางสายครูธรรมมาอาตมาก็มีโอกาสได้เรียนตรงนี้มามันจะมีบทหนึ่งชื่อว่าธรรมจักรวุฒินะมันก็ไล่ยาวมาเลยนะแต่ก็เลยย่อเอาเหลืออยู่ท่อนหนึ่งเพื่อจะเอามาใส่ในคาถานี้คาถาท่อนหนึ่งบอกว่าพุทธังจักรวารังธัมมังจักรวารังสังฆังจักรวารังฝูงผีบริษัทราชทูตสูสูจงพากันหนีออกไปภายนอกพ้นขอบจักรวาลอหังวันทาประสิทธิเมเนี่ยอันนี้คือเป็นท่อนที่ว่าได้ใจความที่สุดแล้วเพราะว่ามาป้องกันเราด้วยประสิทธิที่ตัวเราก็เลยเอาคาถาท่อนนี้มาเพื่อให้เหมือนกับกำกับไปกับมีดที่นำมาจัดสร้างเนี่ยเป็นเหล็กศาลาหลวงพ่อเดิมครับวัดเขาล้อหลวงพ่อเดิมสร้างโบสถ์ให้วัดเขาล้อแล้วก็สร้างศาลาให้ด้วยเป็นศาลาคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่เข้าศาลา100 ปีหลวงพ่อพัดในประวัติ Google ก็มีในประวัติวัดหนองโพก็มีว่าหลวงพ่อเดิมสร้างศาลาให้ปี2478ครับเป็นศาลาคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่ครับการเวลาผ่านไปศาลาพังปี2530ชาวบ้านเขาล้อก็ไปขุดเอาเหล็กมาทำเครื่องรางโดยยังไม่ได้เสกก็เชื่อว่าแคล้วคลาดคงกระพันมีประสบการณ์เพราะว่าชาวบ้านเชื่อว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นประธานเสกศาลาเรียบร้อยแล้วเสกโบสถ์เรียบร้อยแล้วก็พอการเวลาผ่านไปหลวงพ่อพันวัดเขาล้อซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมรูปหนึ่งเป็นเจ้าวาดวัดเขาล้อท่านก็เลยนำเหล็กนั้นมาตีมีดเป็นมีดเหล็กศาลาหลวงพ่อเดิมเพื่อบูรณะศาลาหลังใหม่ครับแล้วก็เหล็กศาลานั้นเหลือก็ชาวบ้านก็ตัดเป็นแว่นไปห้อยคอก็เขาเชื่อว่ายิงไม่ออกเขาว่าอย่างนั้นนะก็เลยผมก็ได้มาชุดหนึ่งได้มาจากหลวงพ่อพันบ้างเช่ามีดเหล็กศาลาเงี้ยเช่าได้แต่ใบมันมาก็เลยไปให้ช่างหลอมแล้วก็รีดจริงๆมีดมันก็เลยออกช้ามาหน่อยเพราะว่ามันยากตรงที่หลอมแล้วก็รีดแล้วก็ตีเป็นใบมีดเนี่ยครับก็อยากให้มันขัง
ก็ถือว่ามีเชื้อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพันธุ์ด้วยผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์บูนด้วยผมก็เลย ไม่ได้ทำอะไรก็เอามาทำเป็นมวลสารดีกว่าสร้างมีดดีกว่าไหนๆสร้างแล้วก็อยากให้มันขังไปเลยครับผมโดยมีดมหาบูนเนี่ยท่านก็ทำทรงเหมือนหลวงปู่ลำสิริธรรมโมวัดสามัคคีธรรมท่านก็จะตอกอักขระแยกยันที่ท่านเรียนมาจากหลวงปู่ลำครับผมก็เป็นทรงมีดเดินป่า เมื่อจะพูดถึงมีดหมอของหลวงปู่ลำเนี่ยคือด้วยความที่หลวงปู่ลำเป็นพระเขาเรียกสายปราบสายช่วยเหลือผู้คนยังเห็นภาพสมัยเก่าๆยังเห็นว่าดึกดื่นมีคนมาเคาะประตูกุฏิให้ท่านช่วยเหลือบางคนก็ถูกผีเข้ามาบางคนถูกกุลถูกของมาให้ท่านไล่แล้วสิ่งหนึ่งที่มีคู่กับท่านก็คือมีดหมอมันก็จะจำติดตาเราว่าเวลาที่ท่านมีพานครูเราก็จะเห็นมีดหมอของท่านอยู่ตลอดแล้วพอย้อนไปในประวัติว่าท่านเคยสร้างไว้ไหมก็มีแต่ท่านทำแบบง่ายๆเช่นไม้ไผ่สีสุกท่านในตำราน่าจะเป็นเหมือนไม้ค่อมทางหรือว่ามันคงไม่ใช่ว่าทั่วๆไปมันต้องมีพิเศษท่านก็เลยเอามาทำให้ลูกศิษย์ลูกหาอย่างนี้เคยเห็นหรือว่าเป็นพระขันคือเอาใบลานมาเขียนลงอักขระเกี่ยวกับคาถาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยแล้วก็เอาไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาบางคนก็เอาไว้จี้คนที่ถูกกุลถูกของเนี่ยเราก็จะเห็นมาอย่างนั้นส่วนมีดหมอที่เป็นโลหะเนี่ยจะเห็นน้อยมากด้วยความที่หลวงพ่อบอกเวลาจะทำแต่ละครั้งมันต้องหาชนวนมวลสารลำบากมากเพราะว่ากว่าจะได้มาเนี่ยมันก็เลยไม่เห็นปรากฏน้อยนะเพราะก็อาจจะทำไว้ใช้เองบ้างแต่มันน้อยลูกศิษย์ลูกหาก็จะไม่ค่อยได้เอามีไว้ใช้พอมายุคประมาณอาตมามาอยู่ประมาณปีไม่แน่ใจว่าถึง10 ปีแล้วยังในตอนนั้นสร้างไว้อยู่ก็ได้เหล็กน้ำพีแล้วก็ได้ชนวนมวลสารเอามากรอกในด้ามมีดก็ได้ทำไว้รุ่นหนึ่งแล้วก็หมดเลยก็คือจับจองกันลูกศิษย์ลูกหาก็หมดในเวลารวดเร็วก็เลยตอนหลังก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็อยากจะทำอีกนั่นแหละทีนี้ก็มันก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะหามวลสารต่างๆนะก็เลยคิดจะดำริขึ้นมาว่าเราจะสร้างมีดหมอเพื่อจะนำมาปัจจัยไปสมทบทุนสร้างมณฑปเพราะมณฑปกำลังสร้างอีกประมาณสักไม่ปีใหม่2170เนี่ยน่าจะเสร็จอยู่เพราะว่าก็จะประมาณครบ3 ปีที่เราวางสัญญาไว้มีดหมอก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเอามาเป็นทุนทรัพย์ในการที่จะสร้างมณฑปซึ่งปัจจุบันเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมอยู่เพราะว่าคือหลวงปู่ลำไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำมนต์ไล่คุณไล่ของเนี่ยทุกสิ่งเหล่านี้คือเขาเรียกว่าเป็นเส้นทางของท่านเลยเป็นสายเปล่านะส่วนอาตมาก็ได้เป็นผู้สืบทอดมาเนี่ยนะแต่ความเก่งกาจเนี่ยคงไม่เท่าของท่านหรอกนะของท่านเนี่ยเวลาที่คนมาหานะอยากจะรู้ว่าโดนคุณโดนของไหมแค่นั่งหันเท้ามาแล้วก็ท่านแค่ใช้เสกนิ้วเคาะก็สามารถจะสื่อสารและรู้ว่าไปโดนไม่โดนเนี่ยท่านก็ทำได้เลยแต่อาตมาไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้ต้องใช้กระดานให้นั่งแผ่นเดียวกันต้องเขียนหุ่นต้องเขียนชื่อแล้วก็มานั่งแทงเพื่อจะไล่ดูอาการมันก็จะยากกว่าแต่ว่าท่านพลังจิตสูงท่านก็จะทำเรื่องนี้ได้แล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านนี้นะซึ่งพอเปิดให้คนจองไปเนี่ยก็ถือว่าได้รับความตอบรับที่ดีนะเพราะสร้างแค่159 เล่มพอเห็นโพสต์ปุ๊บสิงคโปร์ก็จองไปสักน่าจะอย่างน้อยก็ถึง50 เล่มหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็พร้อมที่จะเขาเรียกว่าช่วยสมทบทุนแล้วแหละก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีมวลสารแต่ละชนิดมีความหมายในทางความเชื่อรวมกันเป็นองค์ประกอบของความเป็นสิริมงคลมวลสารเขาจะบรรจุในกั่นมีดมหาบูนเขาทำจากกาวุธมีตะกุดนะหันตวามีเกษามหาวิบูลมีผงลบหลวงปู่ลำมีผงตีนิสิงเหอิทิเจปัทมังมหาราชพุทธคุณเป็นผงที่หลวงปู่ลำลบแล้วก็เป็นผงที่อาจารย์มหาวิบูลได้รับจากอาจารย์ของท่านที่สืบมาจากอาจารย์เทพสารีกบุตรอันนี้มีเขียนในตำรามหาบูลแล้วก็มี
ผงตะไบท้าวเวสสุวรรณปี 53เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณวัดสามัคคีธรรมในขึ้นชื่อเป็นผงตะไบแล้วก็ผงตะไบตุ๊กแกของวัดสามัคคีธรรมครับแล้วก็จะมีว่านโพงกินผีที่ท่านอาจารย์บูลปลูกไว้แล้วท่านผสมใส่ให้ อาเคกาเมจารุเนเยเมสีภรกเตจันสริ เมื่อการสร้างเสร็จสมบูรณ์ขั้นตอนต่อไปคือพิธีปลุกเสกช่วงเวลาที่ความศรัทธาถูกถ่ายทอดผ่านบทสวดและสมาธิ เสียงสวดดังก้องไปในพิธี จังหวะของบทคาถาสร้างความสงบและความเรื่อมใส กูจะเพิ่มเมื่อพึงผีและพึงคนออกจากนาฏการและจิตใจของผู้ที่ถูกต้องมีผลสัปดาห์อาผู้น้อมสัปดาห์วุฒิคุณทาคนเท่มนี้ลุกโอจำกัดทำมงกันไปลุกโอ พอมาพูดถึงขั้นตอนการปลุกเสกมีดหมอธรรมจักรวุฒิในครั้งนี้เนี่ยนะก็ที่ผ่านมาครั้งแรกเลยก็คืออาตมาเองก็อ่านองค์การในการที่จะปลุกเสกนะก็ไล่องค์การส่วนใหญ่จะเป็นบทปราบเรียกว่าครูธรรมนั่นแหละมีบทที่ขาดไม่ได้คือธรรมจักรวุฒิฮิเลโอด9 ชั้นหรือว่าพาหุงโทนเนี่ยคือบทสำคัญที่ใช้ในการปราบผีนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบทอาวุธทั้ง4อาวุธทั้ง5ตามตำรับตำราสมัยโบราณที่เขากล่าวกันอาวุธพระพุทธเจ้าอะไรนั้นนะแต่ก็บทที่สำคัญเลยก็คือบทครูธรรมนะที่ปกติก็เอาไว้ใช้ทำน้ำมนต์เอาไว้ปราบผีเอาไว้สวดให้แล้วก็ผีได้ยินแล้วเนี่ยต้องเรียกว่าระย่อเนี่ยคำว่าระย่อสมัยโบราณก็คือขยาดนะกลัวนะก็จะเป็นบทพวกนี้นะเรียกว่าแล้วก็บรรจุธาตุเรียกอาการแล้วก็รูปเวทนาสัญญาขังขารวิญญาณนะให้ครบให้เกิดฤทธิ์เกิดเดชแล้วก็ได้เกจิคณาจารย์มีหลวงพ่อสมบูรณ์แล้วก็พระอาจารย์เบ้นวัดราชาอาจารย์โชคชัยนะวัดดำดิบแล้วกันที่กำแพงเพชรที่มาร่วมปลุกเสกด้วยก็ถือว่าครบถ้วนบริบูรณ์ตามหลักของวัตถุมงคลเครื่องปราบตราอาวุธที่ว่าเอาไว้ใช้ในการป้องปราบนะก็จะประมาณนี้ มีดหมอธรรมจักรวุฒิจึงเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการสืบทอดความเชื่อในสังคมไทยจากตำนานสู่การสร้างจากการสร้างสู่พิธีกรรมทุกขั้นตอนเชื่อมโยงกันด้วยศรัทธาศรัทธาอาจมองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ผ่านพิธีกรรมและความตั้งใจของผู้คนตราบใดที่ความศรัทธายังดำรงอยู่ตำนานมีดหมอก็ยังถูกเล่าขานต่อไป